ามบัตรนะคะอาจารย์ใช้ขนาดเราดูขนาดตรงนี้นะคะ ขนาดนามบัตรเนี่ยจะใช้9 คูณ 5.5 เซนนะคะโดยทั่วไปจะเป็น9 คูณ 5.5 เพราะนั้นในกระดาษ A4 1 แผ่นก็จะประมาณ8นะคะโดยประมาณ8ชิ้นนะคะ A4 อะค่ะถ้าบางคนเขาต้องการประหยัดให้ A4 มันได้10 ใบมันก็น่าจะกำหนดสูงเนี่ยมันน่าจะแค่5นะเข้าใจไหมลูกอาจารย์ใช้ 5.5 มันจะได้แค่8ชุดนะคะอันนี้ทำ1 ใบก่อนลูกทำ1 ใบให้ได้ก่อนแล้วค่อย copy ไปเข้าใจนะคะวันนี้ทำฉากหลังขนาด9 คูณ 5.5 ต่อไปค่ะทีเนี้ยที่อาจารย์จะต้องแบบเรียกว่าให้คะแนนก็คือหนูต้องทำเลเยอร์เป็นแบบเกรเดียนได้อะค่ะนะคะคือปกติเราทำที่เราเรียนมาเราสั่งไฟล์นิวนะคะขนาด9 คูณ 5 300 cmyk หนูต้องตอบ280 ถึง 300นะคะก็ได้คะแนนนะคะแต่ถ้าบางคนไปตอบ42เนี่ยอาจารย์ไม่ให้คะแนนนะคะอาจารย์ถามว่าปริ้นนะคะลูกปริ้นเนี่ยมันต้องแบบความละเอียดสูงค่ะ72เนี่ยปริ้นเนี่ยบางทีมันแตกอะค่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีมาตรฐานการปริ้นคนไหนตอบ280ขึ้นไปต่อจากนั้นเมื่อเราได้ขนาดนามบัตร1 แผ่นแล้วที่วันนี้อาจารย์จะสอนปกติเลเยอร์เราคิดอย่างเงี้ยมันจะเป็นการเพิ่มเลเยอร์ใช่ไหมคะแต่วันนี้ที่อาจารย์สอนอยากจะให้นักศึกษารู้แล้วก็เป็นตัวข้อสอบด้วยก็คืออาจารย์จะสั่งเลเยอร์แล้วก็มีฟิลเลเยอร์แบบนี้ลูกนะคะแล้วอาจารย์ก็ใช้แบบเกรเดียนนะคะหนูต้องรู้นะคะโซลิดกับเกรเดียนมันเป็นยังไงโซลิดนี่คือสีเดียวใช่ไหมลูกนะคะถ้าเกรเดียนเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นแบบไล่สีอะค่ะหนูก็ต้องรู้อีกนะคะว่าไล่สีมีกี่แบบอาจารย์ถามว่าไล่สีแบบไดมอนด์แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไซมอนด์นะลูกไดมอนด์นะคะเพราะฉะนั้นตอบโอเคไปตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันตรงนี้สิ่งที่สนใจคือตรงนี้ค่ะหนูดูสไตล์ตรงนี้นะลูกมันมี5 อย่างอาจารย์ให้รู้3 ใน 5ก็พอแล้วลีเนียเนี่ยก็เป็นอย่างที่นักศึกษาเห็นตรงนี้ลีเนียถ้าเป็นแบบเรเดียลอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบจากจุดศูนย์กลางกระจายออกไปใช่ไหมคะอันนี้นักศึกษาต้องรู้ว่าเกรเดียนมีกี่แบบโดยประมาณนะคะ2-3 แบบต้องรู้ละนะคะการไล่สีเป็นยังไงบ้างต่อจากนั้นนักศึกษาก็จะสามารถเลือกแบบพรีเซตนะคำว่าพรีเซตคือที่สำเร็จรูปนะเข้าใจไหมลูกนะคะพรีเซตมีหลายแบบหนูสามารถเลือกตรงไอ้ที่มันเป็นเปลือกตรงนี้ได้เป็นเหมือนเซตติ้งอะค่ะตรงเนี้ยนะคะแล้วหนูก็เลือกมาว่าจะโหลดตัวไหนมาได้ฮาร์โมนีนู่นนั่นนี่อาจารย์ใช้แบบซิมเปิลหนูดูตรงนี้นะคะอาจารย์ใช้ซิมเปิลนะคะแบบง่ายๆแล้วมันถามว่าอะไรเราก็ตอบแอปเพนแปลว่าไปต่อท้ายนะคะหนูดูค่ะสีที่ไปต่อท้ายนี่คือสีซิมเปิลเข้าใจไหมลูกหนูจะเลือกแบบไหนก็ได้หนูลองเลือกดูเมื่ออาจารย์เลือกได้แล้วสมมติอาจารย์เลือกแบบนี้นะคะเมื่อเลือกแล้วกระป๋องสีนี้อาจารย์บอกว่ามันปรับได้หมดเลยเข้าใจใช่ไหมลูกอันนี้เรื่องเกรเดียนอันหนูน่าจะมีทักษะเนาะคนไหนที่ไม่มีทักษะหนูลองดับเบิลคลิกมันจะมีกระป๋องสี2 กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยถ้าหนูดับเบิลคลิกตรงเนี้ยมันจะเป็นการแบบเราอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยหนูอาจารย์เลือกแบบนี้ก็คือไล่แบบจางไปเข้มเข้าใจใช่ไหมคะแล้วอาจารย์ก็ตอบโอเคอย่างเนี้ยตรงนี้ฟังทันไหมลูกก็คือเกรเดียนมันจะมีตัวให้เลือกเพิ่มเติมหนูเลือกพรีเซตชุดสีมันมาแก้ไขได้ว่าจะเอาแบบไหนตรงนี้ค่ะนักศึกษาดูตรงเนี้ยนะคะอาจารย์สามารถปรับสเกลได้ถึงว่าอาจารย์ใช้140อย่างเงี้ยหนูเห็นไหมคะว่าความฟุ้งมันจะต่างกันเข้าใจไหมลูกเพราะฉะนั้นนามบัตรเนี่ยหนูควรจะเอาสีใกล้ๆกันอย่าให้มันต่างกันเกินไปไม่ใช่น้ำเงินขาวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเล่นสียากหนูลองดูแล้วกันค่ะว่าจะทำยังไงต้องดูแล้วก็เล่นเอาไว้อย่ารู้ว่ามันมีไซยังไงอะค่ะมันจะเป็นประโยชน์กับเราเองเพราะฉะนั้นตรงสเกลกับแองเจิลเนี่ยแบบหนูลองกำหนดค่าเองนะคะว่าทำยังไงสวยอาจารย์กำหนดประมาณอย่างนี้เนาะตอบโอเคอันนี้คือหน้าตาที่อาจารย์จะให้คะแนนคือหนูสามารถใช้คำสั่งเลเยอร์แล้วก็ new fill layer เป็นแบบเกรเดียนได้อันนี้คือวันนี้ที่สอนเข้าใจไหมลูกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะจดก็คือเดี๋ยวเราจดว่าวันนี้ที่เราเรียนน่ะก็คือการสร้างเลเยอร์เป็นแบบเทสีพื้นหลังเป็นแบบเกรเดียนเข้าใจไหมลูกเกิดมาจากคำสั่งเลเยอร์แล้วก็ new fill layer แล้วก็เกรเดียนเข้าใจใช่ไหมคะแล้วก็ไปกำหนดค่าต่างๆนะคะหัวใจสำคัญก็คือเวลาเข้าไปแล้วกับโอเคอย่างเงี้ยหนูต้องดับเบิลคลิกตรงนี้นะลูกดับเบิลคลิกตรงนี้เข้าไปได้แล้วก็ไปเลือกตรงจับตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะนะคะแล้วก็เลือกชุดที่ต้องการเพิ่มเข้าไปเมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็มาเปลี่ยนกระป๋องสีใช่ไหมคะอาจารย์แนะนำว่าอยากให้มันห่างอย่างนี้แบบเกินไปมันจะไม่สวยอะค่ะอันนี้เรียกว่าต่างคอนทราสต์แต่เกินไปอะค่ะขาวกับเข้มเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนั้นเราก็ปรับบริเวณตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักศึกษาปฏิบัติในวันศุกร์ใช่ไหมคะแล้วก็จดลงสมุดให้อาจารย์ด้วยว่าขั้นตอนการท
การทำแบบเลเยอร์ที่มันเป็นเกรเดียนฉากหลังเนี่ยที่เกิดจากการใช้คำสั่งไอ้เลเยอร์นี่ทำยังไงเข้าใจไหมลูกนี่คือเดี๋ยวอาจารย์จะมอบงานให้หนูจดส่งวันศุกร์นะคะอาจารย์ไม่อยากให้เสียเวลามานั่งจดตอนฟังอาจารย์บรรยายอยากให้ฟังทีเดียวเลยแล้วหนูไปจดสรุปในตอนปฏิบัติว่าได้อะไรบ้างเข้าใจไหมคะถ้าไม่งั้นหนูจะกังวลกับการจดแล้วการฟังมันก็จะตีกันนะคะมันจะไม่ประสบผลสำเร็จอาจารย์ใช้แบบนี้อันนี้คือคำสั่งแรกที่เรียนใครมีคำถามอะไรบ้างคะก็คือวันนี้สอนแค่แบบnew layer ก่อนในอันดับแรกอันดับต่อไปนะคะนี่คือการเซตต่างๆที่อาจารย์อธิบายแล้วเนาะว่าขอแก้พรีเซตเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะต่อไปค่ะอาจารย์จะทำไอ้ที่มันเป็นบลัดแล้วก็แสงเงาอะระบายเป็นสีเทาอะหนูดูตรงนี้นะคะ อาจารย์จะสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่แบบนี้ลูกอาจารย์สร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่คือทุกครั้งอยากจะทำงานอะไรแยกชิ้นสร้างเลเยอร์เอาไว้มันจะได้แก้ง่ายไม่พอใจก็ดูทิ้งเข้าใจไหมลูกอย่าไปทำกองรวมกันหนูดูค่ะอาจารย์ใช้มาคีทูคำสั่งที่2นะลูกเครื่องมือที่2ที่สอนในวันนี้นอกจากคำสั่ง new fill layer แล้วอาจารย์สอนคำสั่งที่2ก็คือการใช้มาคีทูค่ะต่อไปภาพมีแน่นอนถามว่ามาคีทูมีกี่แบบแต่ละแบบทำอะไรได้บ้างโดยทั่วไปมันมี4แบบแต่เราจะใช้แค่2แบบบนนี้ค่ะให้ข้างล่างมันเป็นแบบเลือกพื้นที่แคบๆส่วนใหญ่เราจะกำหนดพื้นที่เองเราจะใช้สี่เหลี่ยมตรงนี้กับวงกลมมากกว่าเพราะฉะนั้นมาคีทูมี2แบบนะลูกเล็กแคคูล่ากับอิเล็กทริคอลเข้าใจใช่ไหมลูกอาจารย์ลองใช้ตัวแรกนี้ก่อนหนูลองดูค่ะอาจารย์จะลากอย่างนี้นะคะอาจารย์จะลากอย่างนี้ไปก่อนอย่างนี้ค่ะการทำแค่นี้แล้วมีแบบเส้นประแปลว่าแค่เลือกแค่selectเข้าใจไหมลูกยังไม่ได้ทำอะไรเลยพอเราทำตรงนี้แล้วอาจารย์บอกว่าต้องเลือกบลัดอย่างนี้ใช่ไหมลูกเลือกบลัดแล้วอาจารย์บอกว่าจะระบายแสงเงาใช่ไหมล่ะแต่อาจารย์บอกว่าต้องเป็นสีเทานะเทาไหนก็คิดไปเลยอย่างเงี้ยลูกเป็นสีเทานะอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าบลัดเป็นสีอื่นๆก็คือการระบายสีใช่ไหมคะแต่ถ้าต้องการลบในเลเยอร์ในมาร์กเลเยอร์อะค่ะมาร์กเลเยอร์คือแบบเอาไว้ปรับแก้หรือไม่ก็ลบโดยใช้บลัดใช่ไหมลูกแต่บลัดต้องเป็นดำขาวดำใช่ไหมคะเพราะนั้นบลัดมันทำหน้าที่หลายแบบตอนนี้เมื่อเราได้ค่าบลัดเป็นสีเทาแล้วอะค่ะสิ่งที่ต้องปรับต่อไปก็คือพวกออปชั่นของบลัดนะคะอาจารย์แนะนำให้เอาสีฟุ้งๆอย่างเงี้ยลูกเอาสีฟุ้งๆแบบเนี้ยนะคะแล้วก็ข้อสอบที่หายไปไหนนะคะข้อสอบที่แบบนักศึกษาทำไม่ได้มากเลยก็คืออาจารย์แค่ถามว่าวงเล็บด้านซ้ายแล้วก็บอใบไม้แปลว่าอันนี้อาจารย์ระบายหนูดูนะคะอาจารย์ระบายแบบเนี้ยหนูก็ต้องสังเกตว่าระบายแล้วจะทำยังไงสวยเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับศิลปะเราแหละอาจารย์ระบายแค่เนี้ยต่อจากนั้นอาจารย์บอกแล้วไงว่าระบายอย่างนี้มันคือการระบายสีอะค่ะอาจารย์จะเปลี่ยนให้เป็นแสงเงาใช่ไหมลูกอาจารย์พูดถึงคำหนึ่งว่าตรงเลเยอร์ตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนโหมดได้ปกติมันเป็น normal อะค่ะอาจารย์เปลี่ยนหนูสังเกตดูนะคะบริเวณล็อกตรงนี้มันจะมีขีดขั้นแต่ละขีดขั้นมันเป็นกลุ่มของแสงอะค่ะลูกมันเป็นการผสมผสานสีของแสงอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบทำให้เข้มขึ้นทำให้สว่างอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นกลุ่มของมันเดี๋ยววันหลังเราค่อยเรียนนะคะวันนี้อาจารย์ใช้กลุ่มแรกก่อนก็คือบริเวณตรงล็อกนี้ค่ะมันเกี่ยวกับเรื่องความสว่างหมดเลยลูกอาจารย์ใช้ color dot ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ color dot ปั๊บมันจะเป็นการผสมผสานให้เลเยอร์มันมีความสว่างมากขึ้นอ่ะเปลี่ยนจากสีเทาอ่ะเข้าใจไหมลูกไอ้เครื่องมือ select ตัวเนี้ยมันคือการ select ถ้าเรากด control อะไรแปลว่ายกเลิก select ค่ะลูก control D dot อย่างเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบบริเวณที่แบบเราอยากให้มันมีเส้นสายฟุ้งๆขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะถ้าหนูแบบอยากจะปรับอะไรเราใช้ control อะไรนะลูก transform อ่ะ control T ค่ะบางคนยังมาสับสนอีกว่า control T แปลว่าอักษรไม่ได้ control T ค่ะลูกมาคลิก T เฉยๆค่ะมันคนละอันกันนะคะช่วยอ่านโจทย์แล้วก็ค่อยทบทวนหน่อยว่าเราทำถูกไหมอาจารย์ให้เวลาตั้งชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ control T หนูอาจจะปรับยังไงก็ได้แล้วแต่นักศึกษาต้องการอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่นะคะ enter เมื่อโอเคจากนั้นอาจารย์บอกแล้วไงว่าเราสามารถ copy ได้เนาะ control J อย่างนี้ใช่ไหมลูกนะคะคอนโทรล J ผมสังเกตไหมว่า1มันทำอะไรได้บ้างถ้าคอนโทรล J ในวัตถุที่ซ้ำเดียวกันมันเป็นการเพิ่มเห็นไหมคะมันเป็นการเพิ่มแสงนิดนึงเห็นไหมคะแต่อาจารย์ไม่ได้เพิ่มแสงนะคะเพราะฉะนั้นการทำภาพ1ภาพแสงอะค่ะแล้วเราคอนโทรล J มันยิ่งเพิ่มความแรงของการใช้งานถ้าเพิ่มเข้มก็เข้มเพิ่มสว่างก็สว่างเข้าใจไหมลูกเพราะฉะนั้นคอนโทรล J มันมีศักยภาพตรงนี้ด้วยซ้ำๆอะตอนนี้อาจารย์ต้องการดึงมันออกมาหนูดูหน้าลูกอาจารย์ใช้มูฟดึงออกมาแล้วดึงออกมาอย่างนี้หนูเห็นไหมคะ
แล้วอาจารย์ใช้คอนโทรลทีอีกรอบอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะหมุนก็ได้คอนโทรลทีแปลว่าย้ายก็ได้แล้วก็หมุนอย่างนี้ก็ได้เข้าใจไหมลูกคอนโทรลทีที่อาจารย์ถามอะค่ะนะคะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นหนูต้องดูอะว่าทำยังไงสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะนักศึกษาก็ต้องแบบหัดสังเกตอะไรอย่างเงี้ยโดยใช้หลักองค์ประกอบสิ่งที่อาจารย์ว่าถ้ามันไม่สมดุลมันไม่ซิมเมตริคอลปั๊บยังไงมันก็ไม่สวยมันเอียงทันทีเข้าใจไหมลูกวางงานดีๆอันนี้คืออันแรกหนูฟังอาจารย์ทันไหมคะอันดับแรกเพิ่มเลเยอร์ก่อนใช่ไหมคะอย่างนี้ทบทวนกันนะลูกเพิ่มเลเยอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ใช้ elliptical ใช่ไหมคะแล้วหนูก็วาดวงอย่างนี้เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะพอเราเลือกอย่างนี้แล้วยังไงต่อเรารู้แล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะเลือกถ้าเราไม่เลือกเราคอนโทรลดีด็อกเลือกใหม่เข้าใจไหมลูกยกเลิกใหม่แล้วเราก็เลือกแบบนี้ค่ะต่อจากนั้นเมื่อรู้พื้นที่เราทำยังไงต่อคะใช้บลัดไหมลูกใช้บลัดใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้เป็นสีเทาใช่ไหมคะแล้วก็เลือกที่มันแบบฟุ้งๆแสงมันจะได้ฟุ้งใช่ไหมลูกนะคะต่อจากนั้นเราก็มาระบายนะคะต่อจากนั้นเราก็เปลี่ยนโหมดเป็นอะไรคะลูกColor Dotไหมประมาณอย่างเงี้ยหนูเห็นการระบายไหมคะระบายใหญ่มันก็จะดูแบบใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะระบายแค่เส้นนิดเดียวอ่ะลูกเพราะฉะนั้นเวลาระบายส่วนใหญ่ก็จะมาแตะแค่เส้นนิดเดียวตรงเนี้ยเข้าใจไหมลูกมันจะดูสวยกว่านะคะคอนโทรลดีด็อกอย่างนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะทำอะไรกับเลเยอร์นี้อีกอย่างเช่นคอนโทรลเจหรืออะไรก็แล้วแต่หนูอะค่ะนะคะก็อย่าลืมใช้คอนโทรลทีมาแบบจัดการแก้มันด้วยนะคะหนูดูการที่เราใช้สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะลูกแล้วเราก็ทำสี่เหลี่ยมแบบนี้ไว้อะค่ะหนูดูนะคะแล้วเราก็เปลี่ยนบลัดให้เป็นสีเทาเหมือนเดิมเลยแนวคิดเดิมเลยนะคะสีเทายังไงก็ได้แล้วก็ใช้บลัดระบายใช่ไหมคะเราเลือกบลัดไปแล้วนะคะอย่างนี้ค่ะเปลี่ยนเป็นอะไรคะลูกColor Dotอย่างนี้ใช่ไหมคะคอนโทรลดีด็อกตรงนี้ถ้าแบบไม่อยากให้มันเข้มมากก็ปรับ opacity อะไรอย่างเงี้ยลูกอันนี้อย่าลืมคลิกที่ตรงนี้นะคะนี่คือ opacityนักศึกษาดูนะคะครูจะไม่ใช้คอนโทรลทีนะคะอาจารย์จะสอนคำสั่งใหม่ก็คือนอกจากตะกี้อาจารย์สอนเรื่องบลัดที่แบบระบายแสงเงาทำยังไงหนูต้องจับหลักการให้ได้นะลูกการระบายบลัดให้เกิดแสงเงามีขั้นตอนยังไงบ้างหลังจากที่ทำวันศุกร์แล้วให้จดลงในสมุดด้วยนะคะอาจารย์จะบอกว่าวันศุกร์สมุดที่จะส่งมีอะไรบ้างคำสั่งที่เรียนวันนี้ค่ะแต่ให้หนูไปทบทวนหลังจากที่ทำงานในวันศุกร์เนาะต่อไปค่ะหนูดูคำว่าทานฟอร์มแบบนี้นะลูกแล้วเราใช้คำว่าวาร์ปแบบนี้ลูกวาร์ปมันจะขึ้นเส้นอย่างนี้ขึ้นมาเป็นตารางให้บิดได้ทุกทิศทุกทางอะค่ะหนูดูนะคะตรงนี้จะเป็นแฮนเดิลอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะบิดเป็นเส้นโค้งก็ได้มันจะมีแฮนเดิลอย่างเงี้ยหนูเห็นไหมคะอย่างเงี้ยค่ะเอนเตอร์ลงไปมันก็จะเป็นเส้นโค้งให้เราหนูเห็นไหมคะต่อไปคอนโทรลเจใช่ไหมลูกคอนโทรลเจเราอาจจะดึงขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้หนูเห็นไหมคะนะคะ enter สรุปแล้วหลักการมีแค่นี้ก็คือว่าการที่แบบจะทำเส้นสายบิดโค้งหรือว่ามีแสงเงาอ่ะหลักการก็คือสร้างเลเยอร์ขึ้นใหม่ใช่ไหมแล้วก็ใช้มาคีปูสักอันหนึ่งจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือวงกลมใช่ไหมคะแล้วก็ลากลงในพื้นที่ใช่ไหมลูกต่อจากนั้นสิ่งที่สร้างแสงเงาในที่นี้คือบลัดแบบสีเทาลูกเข้าใจใช่ไหมคะเส้นเป็นสีเทาระบายขอบๆไปต่อจากนั้นหนูก็เปลี่ยนเป็น color dot แค่นี้เองไอ้บริเวณตรง opacity อย่างเงี้ยปกติฉากอ่ะเขาจะไม่ค่อยแบบทำให้มันเข้มเกินไปเข้าใจไหมลูกจะปรับในบางเส้นให้มันดูซอฟต์ลงไปบางเส้นเด่นบางเส้นไม่เด่นเข้าใจไหมลูกก็จะปรับตรง opacity หรือไม่ก็ฟิลก็คือหลังจากนั้นอาจารย์จะหักวันละ2 คะแนนทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักศึกษาส่งงานหนูต้องเซฟ2 แบบแรกหนูต้องเก็บเอาไว้เป็นต้นฉบับของตัวเองคือแบบขนาด9 คูณ 5มันจะขนาดใหญ่มากเข้าใจไหมลูกแล้วแถม300อีกจะขนาดใหญ่มากตัวนี้หนูเก็บเอาไว้ใช้ส่วนตัวนะคะเพราะว่ามันเป็นไฟล์ขนาดใหญ่เอาไว้ใช้อาทิตย์หน้าแต่ที่ส่งอาจารย์ตรวจแค่เลเยอร์แล้วก็ตรวจดูการวางงานเลเยอร์หนูเฉยๆอะค่ะหนูต้อง image size ลงไปนะลูกอย่างเงี้ยค่ะ image size ลงไปแล้วก็ส่งงานอาจารย์ส่วนใหญ่แค่ส่งแค่600ก็พอ500 600เนี่ยเข้าใจไหมคะพอหนูสั่งมันสมมติว่าสั่งสัก500อย่างเงี้ยงานมันจะเล็กลงไปอย่างเงี้ยค่ะมันจะเอาไปใช้งานจริงไม่ได้เข้าใจไหมคะ
แต่อาจารย์ไม่ได้เอาไปใช้งานจริงไงอาจารย์ตรวจแค่เลเยอร์ตรงนี้ไงว่าหนูทำโอเคไหมแล้วก็เลเยอร์เป็นยังไงอาจารย์ก็ให้คะแนนเข้าใจไหมลูกเพราะฉะนั้นเซฟหนูต้องเซฟ2แบบแรกก็คือเก็บไว้ใช้งานตัวเองนะคะเอาไว้ใช้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเอานามบัตรมาโปะลงไปเอาข้อมูลมาโปะลงไปในแบ็กกราวด์ตัวนี้ซึ่งอาจารย์จะดูการวางอักษรดูการใช้สีมาผสมกันกับแบ็กกราวด์ตรงอีกทีว่าหนูได้วางแผนพร้อมเตรียมความพร้อมไว้หรือเปล่านะคะอันที่2อาจารย์ก็จะตรวจเลเยอร์งานแค่นี้เองค่ะในวันศุกร์นี้เพราะฉะนั้นในวันศุกร์ใครเสร็จก่อนก็ส่งเมลแล้วก็กลับได้เลย หรือไม่ถ้าเกิดคิดว่าไม่ใช้ห้องแลบมีห้องมีโน้ตบุ๊กนั่งทำจะไปขอใช้อีกห้องหนึงมันจะเป็นห้องแม็กกับลูกเอาโน้ตบุ๊กไปนั่งทำห้องนั้นก็ได้ค่ะก็มาเบิก ไปทำห้อง หรือไม่หนูไปทำที่อื่น คือไม่มาเรียนคือไม่ได้เช็คชื่อเข้าใจไหมลูกหนูก็ทำที่บ้านให้เสร็จแล้วสายเรียนวิชาอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามใจหนูวันศุกร์เรียนอะไรคะตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยบางคนตอนเช้าแบบไม่ต้องเข้าเรียนของครูแล้วไงจะทำที่บ้านเงี้ยเข้าใจไหมคะหนูก็ไปเรียนตอนบ่ายเพราะว่าวันศุกร์อาจารย์เช็คชื่อตามเมลที่หนูส่งให้อาจารย์น่ะเข้าใจเนาะค่ะมีคำถามอะไรไหมคะ